ตัวนี้ตากันนะดีเซมบาค่าซ่อมและขัดเนียเลยตัวงะทุบยังลำดังปอลขัดกายคอมินะเกนนี้นะองเตลิงดีเซมบาค่าซ่อมและขัดนี้นะทุบยังแต่งดีเซมบาค่าซ่อมและขัดนี้นะโดนัลด์ทรัมป์นะตัวรัสเซียยูเครนกาลไว้ตัวกิสัยนี่ดังอาทุกเย็นบังนอนเราเฮรัสเซียยูเครนกาลไว้เป็นนี่ดังคนนี้นะตัวร้านนี่ดิ้งตัวจิกิเลมดิ้งจิมาแต่ตามเวปีอาเกนฮีนะตุนรัสเซียเตอร์ยูเครนเตตัวบอยนะนักเปียกิโดนะดอนบัสกัมหัวมาอีโคโนมิกจงจีนะสมบูรณ์นะพอลปีบอลสักดิ้งนะเกนฮีบาฟาจงกิจีนะรัสเซียเตจงตัวมุนอมโลดิ้งยูเครนเตจงตัวมุนอมโลดิ้งกาลตุกิใส่ตัวมุนนะกว่ามันไว้หอมโลดิ้งจีตัวอีโคโนมิกจงดอนบัสบอลดิ้งเกลินะไอจงอินตัวดอนบัสอีโคโนมิกจงเป็นรัสเซียเตอินอุกดิ้งยามUS อินอุกดิ้งยามยูเครนอินอุกดิ้งยามใจจงเกนเลย About an hour ago, we had conversation with the United States team about possible security guarantees for Ukraine, and we are working on a framework document, and it must be strong enough. ไอส่งตัวเกนนะส่งอากิตลไทยเป็นอินเกนเลยหังตัวไม่อีโคโนมิกส่งอบอลนะมุนเต็งเป็นยูเครนเตอีคอนโทรลนะอาจารย์ลายมุนเต็งอาหิมันนี่นะยูเครนเตเป็นรัสเซียเกลนะด้านมาอินนั่นอาจารย์เขียวุนจีนะโดนัลด์ทรัมป์อินอสโซลนะต่อกิบังเลียนฮีตัวเป็นยูเครนเตอุดโซโลกวานุกดิ้งกวยจีดิ้งจีกิเกนเทโลตัวจางอินะโดนัลด์ทรัมป์อินละยูเครนเตยังกิเตลนะบอลอุนอิเล็กชันบอลกีกุนจางเกนจีลันสกินซงกิเตลนะบอลดิ้งเบลทุกิม I am ready for election เจไอซงอินะตัวร้านะกิเตลนะกับบอลหุนสุงลายตักเหรียญแบกโอรัสเซียเต็นองกาบลูดิ้งกิสัมเฮตัวหุนสุงลายตักเหรียญแบกกิเลมนาอมดิ้งโกลฮีจีนะจีลันสกินเกนฮีIf there is a need for elections now, there must be a ceasefire at least during election process and during voting, and this is something that must be discussed. And honestly, we think here in Ukraine that America should speak to the Russian side about this. US เตยเกนนาโตจิลันสกีนะกิเลมนาลามเอนามาเตกิเลมนาได้นาโต election on boarding ตัว election อากิบอลหุนไล่ตั้งนอนะรัสเซียเต็นยูเครนกับและบังจิริงยามจีน่าจิลันสกีนะกิเตลนาบอลโลดิ้งเบลิเกไอซงกิเตลนาบอลไล่ตักเบกินรัสเซียเต็นยูเครนอากาบโลนังนาเกนอุนตัวกิสัมฮีจีน่าดิเซมบาคาสอมและขันนินเกนี่โดนัลด์ทรัมป์อินดิเซมบาคาสอมและขันนินบังแกนยามจีแล้วรัสเซียยูเครนกาลเป็นตัวด้านินองไปสวกและกาลปิทุมนาอินเปียงเทดิงฮีจีน่าโดนัลด์ทรัมป์อินเกนี่ I'd like to see the killing stop. 25,000 people died last month, soldiers, mostly soldiers, but some people also where bombs were dropped. But for the most part, 25,000 soldiers died last month. I would love to see it stop. Things like this end up in third world wars. And I told that the other day. I said, you know, everybody keeps playing games like this. You'll end up in a third world war. And we don't want to see that happen. ตัดวัวจีน่ะเลยตุงกาลปิทุมนายคอลเทดิงฮีจีตกิไซโดนัลด์ทรัมป์อินเกนใช่นี่ดังไลน์โดนัลด์ทรัมป์อินรัสเซียยูเครนกาลเป็นกาลปิทุมนายนะคอลดิงฮีตัวร้านคอลเทจีเปิกมาเกนไงเราหิมาตะเละดีเซมาค่าสมเล็กขันนี่จังนะตัวร้านดงอินโดนัลด์ทรัมป์องเปล่าพี่โดนัลด์ทรัมป์อินกลุ่มปีอาเซบมาอินเบลรัสเซียยูเครนกาลเป็นเกย์กลุ่มปีเฮเลงเปียงเราดิงฮีIf I was president, there would not have been a war with Russia in Ukraine. Zero chance, and Lindsay would be happy with that. That's better than any alternative. Wouldn't have happened. ตัวเบกทำเรานะตัวมาอินเกย์กลุ่มปีเฮเลงซองเกนทักดินฟงคอลเล่ฟงตัวคอลเล่งมั้งฟงหูปีเล่งกาลกิเลมดิงาในซ้อมนี่เล่ในลีซุงินกาลก็กิเลมสักดิงฮีชินะมีปีมายห่างตะกาเกนี่And I will say this, even now, despite tremendous loss of lives and destruction of much of that country, I would have a peace deal negotiated within 24 hours. You could make a peace deal, you could make a deal for both right now, 24 hours. That deal could be done. That deal is waiting to be done, but there's nobody to do it. อาไม่ได้ด้านไม่ซงกลุ่มปีองงาตัวนะไอซง
ในซ้อมนี้เลยในลีองเจงินรัสเซียยูเครนกาลกิเลมเล่าฮีขัดองเจงินรัสเซียยูเครนกาลกิเลมเล่าวินะตุนกุมเปียสัวรอข้าซ้อมและคันนี้อาเบยตัวเด็กตักแปดมาฮีไอซุงนะรัสเซียยูเครนกาลองกิเลมเล่าวะอามากัมมาอามาโตติงไลดิสโคลเอนินตัดวอลวาจีนะกาลปิทุมนะโตขอลไทฮีจิโตกิไซองเกนขี้ฮี Through weakness and incompetence, Joe Biden has brought us to the brink of World War III. We're at the brink of World War III, just in case anybody doesn't know it. As president, I will bring back peace through strength. Peace through strength would have never happened. โดนัลด์ทรัมป์เป็นตัวมดังปีขดายเย็นซาเซลให้มาบังนะเซปเทมบาร์ค่ายนะ US Department of Defense กาลกิดาลนะ Department เป็น Department of War กาลาดู Department ฮีจีนะอะไรเคปาฮีนะกาลาดิงเป็นนักปีตักอากิกิงคินซาโดนัลด์ทรัมป์ตัวมันนี่นะตัวรันกำองเป่าหมอกให้มันนี่นะรัสเซียและยูเครนไว้อากิเลมสังนานแหลกโซนอนโลหิมบังทูปอย่างเฮียมเบลอามาวอมดิงฮีตัวจังดีเซมบาคาซอมและขันนี้ไม่นะเนตูเตยมักไอปีปาเจเนอเรลมักอุรุรินะรัสเซียเตนยูเครนอดูบังนะรัสเซียเตนเนตูงำเตองโดไทฮีเนตูเตเลฮียูโรปเตเป็นรัสเซียเตย next target มออามาวิมายาองโดดิงอันนี้นะกิกิงสาเตยัง we need to be ready กาลอาดิงนะกิกินขอลโกลฮี conflict in our door บวยนะเป็นอีกองคักดงองตงฮีจีนะ general มักรูรีนะดีเซมบาคาซอมเลยคันนั่นละแกนแล้ว And we are already in harm's way. When I became NATO Secretary General last year, I warned that what is happening in Ukraine could happen to allied countries too. That we had to shift to a wartime mindset. We need to be ready. Because at the end of this first quarter of the 21st century, conflicts are no longer fought at arm's length. Conflict is at our door. Russia has brought war back to Europe. And we must be prepared for the scale of war our grandparents and great-grandparents endured. ตอนรัสเซียเตนะยูเครนโดดานินยุโรปกำองโดไทฮีเนโตกำคัดเปองโดไทฮีตัวอิมันนี่นะเนโตแต่เป็นกาลาดินอากิงยิงนิยมโกลฮีบวยนาเป็นอีกองเบียงดงองตงขินตาฮีจีนะ General มักกุรดินเกนอหิมันินดีเซมบาคาซอมเลขันเนียทุเกนเตวเป็นอังกาลอาดิงวีเวนัทธากิเปียกนาและกิหันทดหนังสวะคีรัสเซียยูเครนไว้ตอมเกนหลายและหังยูเครนเต้นเป็นกำจำนาได้ฮีตัวลายตะการรัสเซียยูเครนกาตัวด้านตัวเวงดิงซงลำขัดปันจิเลงยูเครนเตทุกิมไม่เพียลเลลขัดิงฮีไอซงตัวร้านอะไรตั้งแต่กิเปียไว้แคมป์อกิเซปคิดเตรัสเซียเต้นยูเครนองโดนอนเกยตักมาอินเตจิกำจำนามอ promise ตัวเป็นกิเดอินะตัวเป็น US เตซงอินเปเทโลรัสเซียเตซงอินเปเทโลตัว promise กำจำกิเปเทโลไว้จางรัสเซียเต้นหุนขัดเปแต่ยูเครนโดกิงมอกแหละยูเครนเต้นท่าบอลเทนอนโลดิงกาลวันบอลเทนอนโลดิงเนโตสงอาลูเทโลดิงกำดังเตงกาลวันเลงเตยูเครนสงอาลูสักโลดิงหิมอไข่จางรัสเซียเต้นกำจำเปลินยูเครนองโดและยูเครนเป็นหุนต้มเป็นสงอามีขสุงกิตงดิงฮิจิโตยูเครนเตลาวินะตัวอังกาลกิเลมนาเป็นอามาฮักษาซาอะไรตั้งไว้ทรงเบลหิมไอซง promise อมโลอามาอหูดิงโตอมโลนี่ตัวสงอาลุดเทอมโลอันนี้นะ US อินเบลบังลำตัวซงกากิเลมนาได้รัสเซียกินยำสักขอไล่เพียลซงยูเครนเตเลยตั้งรัสเซียนเต้นลาขอไล่เพียลซงยูเครนลารัสเซียกาลเป็น US เต้นอาลิมไอจิคอลลิงโอเทเจ้าแล้วทุมันเราจิเต็มเรานั่งหลังแรกเราจำเราคอลลิงตัวคอลไทยนางยูเครนUS ลำแรกโซโลรัสเซียเป็นท่าซอยจังUS อินรัสเซียไม่พาเปียนะตัวกิเลมนาบอลตัวละเปียงโลอาทุมนารัสเซียนละกิเลมนาเป็นมอกบอลสักไทยโลเลยตั้งได้ once a territory มั้งรัสเซียเต้นเลยตั้งได้ตัวให้รัสเซียยูเครนไว้เป็นตัวจังเบียลบัวลางอมตัวนะกิเตลนาบอลดิงอหิเลสงกิเตลนาบอลสุงเต็งแบกได้นากิสัมฮีตัวขัดโดนัลด์ทรัมป์นะตัวร้านองเปียงเลยเป็นกาลพิทุมนาตะคอลไทยดิงฮี
chỉ gen ni to te magai pi pai na Russia te na ong do ding hi kum nga sungina ni to te ong do ham tang thei ding hai manina kigin kol hi boy na pe ni kong biang dong ong tung hi chi to ni tum lam te kyanga December kha som le khat nia Thupiang he I would love to see it stop. Things like this end up in third world wars. And I told that the other day. I said, everybody keeps playing games like this. You'll end up in a third world war. And we don't want to see that happen. Russia ten pen to lai tak lian khakharina military tanks mo gal ading akizang tanks pen zale som nga to chan gal ading akizang mo to te zanga le som nga drone a khau pai mo asim tak to te zale som ni to rana khasima bol zo thau wi thau tang bol chi taka bol misal le drone le tanks le mo to te bol chi taka bolin to rana Russia te I abol za donga European Union ten abol nang pen kum bang za hiam khat del colding hi kum tam sim del colding hi cha lau hi na. And how is Putin able to continue his war against Ukraine? The answer is China. China is Russia's lifeline. China wants to prevent its ally from losing in Ukraine. Without China's support, Russia could not continue to wage this war. Russia zong nak pin kinging makrut te zong NATO lam te zong nak pin a kigin ding to lai tak aki han Russia so lai tak o hi chi to amasan yen ding hyang ani nai thei sama bagina China re Japan boy na pen ong khau ma mai na December khan ni som ni na sen dele Russia te na Japan lang khara tha nang lagina nuclear a khethe wa leng te nang ong leng sakhi December kha som le khat ni na US te le Japan te zon ong lakhai to pen December kha som le khat nia Thupiang ma hi na kidem na pen khau ma mai to lai tak lian mai na December kha som le khat ni na China te le Pakistan ten gal kisin khom nang bolo hi Respected audience, now you can witness 进行分群或单群攻击，使用生物级发射器发放4公安码进行集群攻击。 hui lang gal ro ran kisin khom nang bolina Pakistan te zong to kakipolo hi chi lam pen China te nong lako he toin hi Asia lama hi zong to lai tak pen tension khau ma Thai le Cambodia zong boy na omi thei sa ai zong hi Thai le Cambodia va in bel leitung bu ong lok zo ding hiam bal ki gen thelo chine amao gel special boy na to lai tak leitung bu ong lok thei ding dana ong piang pen Japan le sen te boy na hi na to muna Russia ong pa US ong pa tua san liana hi lo hangina China Pakistan te na gal kisin na ong lak khom wa hi tua pen December kha som le khat ni te nga Thupiang hi December kha som le khat ni man bang Thupiang la hiam chi le India te I angal te chmai ne India te tua za a kilem lo Pakistan te tunga US 10 F-16 gal van leng te to ki sai van zuak ding dollar million zangok le som yat lengok man thukim na let man na to hi ni rang in India te sorry Pakistan le US te zong kilem mai na US te gal van leng te Pakistan te zong in lei thei hi US te gal van leng te India te zong in lei thei hi India te zong in US kyang ban lei Pakistan te in zong US kyang ban lei na Pakistan ten to lai tak US te F-16 gal van leng te som sangi panina som yat ki mane hi ai zong ina Pakistan te le China te to ran ang ki pol te US te le Pakistan te ki job na pen tol pi khas sung ong hi chikiam suk di idea hi na ai zong to Donald Trump mi kum pi tam ni na hun te
อินเดียเตเลปากีสถานองบวยนะทรัมมินกะกิเลมสักฮีเจอินเดียเตนตัวเฮจิโลปากีสถานเตนเป็นโดนัลด์ทรัมมีกิเลมสักฮีจีนะโดนัลด์ทรัมน่ามาเย็ดเลียนินโนเบลไพรส์เปียกดิงดงปากีสถานเตนทุกิมปีโดนัลด์ทรัมเป็น would like to nominate for Nobel Peace Prize. กิเลมนางบอลปาฮิจีต่อโดนัลด์ทรัมลุงดำล้อมาไม่นะปากีสถานเตต่อเส้นเตบังจากิปอลจะมันบวยปีนอนแล้วถ้าใครนะปากีสถานเป็นลมด้านนางบอลเลยนะตัว US เตได้มามีชาติตุเตมอเรียอัตสเตซง$บิลเลียนมิลเลียนสังเกตวาลมันบังคอนแทรคองบอลเลยนะส่งองกิจวัตรคิโนเฮตัวลายตักเลียนี่นะตัวดิเซมบาคาซอมเลขาดินะ US เตนะปากีสถานตุงะตัว F-16 กาลวันแรงเตตกิไซ$มิลเลียนสังกุกเลซอมเกตเลงกุกมันอัดดังมั้คอนแทรคองบอลเลยตัวเบล F-16 กาลวันแรงเตวัปปอลียนดิงวักิเลเลียนดิงฮิโลวินะ F-16 กาลวันแรงอิจิเตอาวันแรงปุ่มเปียอมเปลเป่าดิงตัวจังไปฮิโลนซอบบอลตัวกี่คอนโทรลไลเวAIตัวก็จะคอนโทรลดิงเลยลำเตตัวมาเตตัวนั้นแกนนั้นฟงบางไอแหละฟงอาเฮนเซตกวกเบกกิสังเทลตัวสุงาซอบบอลเตอหอยแหละฟงเป็นอามันในองสัวเวฟงอมเป็นปั๊มนี่นะซอบบอลอมเกเลยเทลตัวนั้นนี่ F-16 กาลวันแรงเตเป็นอัปเดตนอนลตัวซาปีอัปเดตนอนลอยจังตัวซอบบอลอัปเดตนางไอซงเทรนนิ่งเปียกนางไอซงเรดาร์เตะคอนโทรลนางไอซงอินะตัวเละ F-16 นี่อวันเทมหนึ่งเตมอตัวกิสัมเตปากีสถานเตตงะมิลเลียนสังกุกเลซอมยาเลงกุกมันดิงUS เตนเลยดิงทุกิมนานาบอลเลียนโอฮีตอนปากีสถานซงเบลUS อินซงได้มา China อินซงได้มา China ตัวซงกาลกิสินคอมนาบอลลำขัดปนานุงลำไอวิดีโอสวยเกนดานะปากีสถานเตเป็นปิลมอ US ซงตัวกิตองโล China ซงตัวกิตองโลไอซง US เตปากีสถานตัวรานะลมองซนนะกาลวันองซวกนายนะบังบวยนะองเปียงสักเลียนฮิมชีและอินเดียตัวงบวยนางตุงสักเลียนฮีอินเดียและปากีสถานเป็นวิเลเกลบังอากิเลมเทงไงเราเห็นอินเดียเต้นบังเกนฮิมชีและตัวลายตักเลียนนี่นะอินเดียเต้นะเวเนซุเอลาเตกียงกาลวันไอซงมิซาไลซงนิวเคลียร์ซงวาสวกเลวUS เต้นอินเดียงบังจิมุริงฮิมเจียอินเดียเต้นเกนหินBut India-US ties are also in a difficult place, and that's why the timing is worth noting. President Trump has imposed 50% tariffs on Indian goods. He has also claimed credit for ending the India-Pakistan conflict. Both sides are trying hard to strike a trade deal. Imagine if India sold fighter jet parts to Venezuela right now. How would the US perceive that? เย็นนมนา US เตโตกิเลมโลเวเนซุเอลาเตตงะอินเดียเตนเวเนซุเอลาวะหูเลงอินเดียเต้นองUS เต้นเป็นอินเดียองมุดามาถึงฮีตัวเป็นกูหลังองปังฮิวเต US เต้นองจีดิงฮีจีอังเกนโนไม่เวจีนอมนาอินเดียและปากีสถานกีบอลอินเดียและปากีสถานกิเลมโลหลายตะกา US เป็นปากีสถานละมาอัปปาเป็นอินเดียเตหลังองปานามาฮีจีอินเดียเตนังไงสุนหินะตูรองจังเลมโซเกยูอินเดียและ US สมบูรณ์นะจงตูรองจังเลมโซเกยูกาลวายจงกิเลมโซเกยูโมริหุนจังฟงขวางกิเสรหวังจงอัตวมปีขัดหินะอินเดียและ US จงอาเซียมเกยูเลเบลตัวฝ่ายองกิเห็นสวกดิงเบลลาวไว้เว่อินเดียเป็นดิโมคราซีกับมาฮิเตรัสเซียไชน่าเตตกิปอลเกยินจิน US มาอินเฮียมตั้งอินเต US มันงะส่วนเตจิสามห้างกิเกนเทลหมอคีสมบูรณ์นะเป็น US กิเบลเทเกยและเซนเตเบลลิงโมรินเข็นตัดขินตาเข็นตัดจีเต US นุสดิงจีลวินเซนตกิปอลลิงฮิเลลมา US จงตัวเทเลกิปอลลิงเซนจงตกิตองเวลโลดิงตัวร้านเลียนะอามาแตกเซนกับมาสินขินหินะตัวจังรัสเซียปูเตนจงอามาแตกโมริตกิมัวอินเดียองไปหินทุกิมนาเล็ดมาตั้มปิวองตัวไอเวตัวดีเซมบาขัดส่งมาดีเซมบานิลีนิงาหุนินตัวไอจังสมบูรณ์นะลำมาจงเซนตกิเลมกาลำจงรัสเซียตกิเลมหิน US เป็นตัวลายตั้งไม้หักซ้ายจังตัวขัดและ US อินปากีสถานนั่นเบลปอลตัวไอมันนี่นะอินเดียและ US จง
ong ki khen na mai ong ki khen na mel pen ki gen thai loina global shot le global not chma leitung i sak lam ne tu not lam bol le shot khang lam bol chia ong ki khen ding zong ki gen thai loi December kha som le khat ni naตัวนั้นกำมาไล่ซงhiอาเซียลำญี่ปุ่นลำให้ซงเนโตลำให้ซงยูเครนลำให้ซงตัวนั้นกำมาเตอันนั้นเปียงวิทฮีจีน่าตัวมาวาเกนนี่ยังดีเซมบาค่าส้มและขัดนี้ไม่นะเลยต้องกำลายลำแต่อิสราเอลลำแต่เกนและหังอิสราเอลเต้นเป็นเลบานอนลำวันแรงตัวนั้นแรงบอมนั้นแค่แล้วเฮThis hour, Israel has launched a series of airstrikes targeting several locations across southern Lebanon. Strikes were reported in at least 4 locations. The Israeli army has confirmed the attacks, saying it hit a Hezbollah training compound as well as other targets in the area. Israel แต่เลบานอนแต่เป็นตัวนี้และซ้อมนี้และลีอากิเลมซาเลบานอนกำส่งเฮสโบลาแต่ตัวมั้งอากิเลมซาฮินะโดนัลด์ทรัมป์ส่งเงินตัวบวงเงินกว่ามันเท่าลอนนอนไกหุ่นกิกามนาคอร์สักดิ่งฮีเชียเกนเซลฮินาเป็นอิสราเอลแต่ส่งเงิน US แต่ทูเป็นมังตวนเลยกว่ามัน US ทูมังเลยเห็นอิสราเอลแต่ส่งเงินเลบานอนล้ำมุนลีของดิเซมบาค่าซ่อมและขัดนีนันกาพินะเลบานอนกำอาเฮสโบลาเตอีtraining ball na phol teng hi chin ki gen na asia liam bal ki gen lo hi ton middle east lama gen le hang song kilem na pen za ki gen thai ke leitung bu ba ke super power US te that pen hi yung ตัว US แต่ทาดเป็นปาหินาส่งปานินะเกเป็นกาลกิเลมนาเปียงสักปาหิงไทยและกัมพูชาส่งอิสราเอลและฮามาสไอส่งเลยตุงมุนตัวมาอิสราเอลและปากีสถานไออินเดียและปากีสถานไอส่งอาร์เมเนียไอซาบายซานไอส่งรวันดากองโกเตไอส่งก็กิเลมสักฮีจะทรามินอเกนซีหางินะอินเดียและปากีสถานเป็นท้าวกิลอนนอนโลฮิเบกินะกิมูดานาเป็นตัวดานังไปสวกเลเบลเข้ามาไม่อินเดียและปากีสถานเด็กโลเปนินกำยีไว้บ่อยนั้นเน่งนู้จิกขัดองเปียงเลียนเลบอลอินเดียเต้นทานหนาองหลักเลียนดีงาลาวไว้มาขัดิงเฮรวันดาและกองโกซงทรัมีกิเลมนาเล็ดมัดถูสักเตหินะเปียงโลกาลเปียงเกคีไทยและกัมพูชาซงอิทธิสาฮีโดนัลด์ทรัมป์มาเล็ดมัดถูเตหินะบ่อยนาเปียงฮีอิสราเอลเตซง US เตหางานุงตาเปียนดานคารากิตวด US เตหังเบกาตัวจังอโคสวกโจดานอากิตัวเตะ US เตนอเกนนักและอมังเลียนดิงแต่กิตัวเรนปินอิสราเอลซง US เตทูมังโลฮีตัวเตอิสราเอลเตอีตอมขัดอลุงอันนบโลนาซงโดนัลด์ทรัมป์นะสอรีเตกียงะกาลวันแรงเต็นนัสเซตากาจวกดิงตัวนั่นไงส่วนตัวซงอิสราเอลเตและ US เตกิจบนาและอิสราเอลเตและมิดเดิลอีสต์ซงอิสราเอลเตลุงมอนนาเบยนาขดงโซกินะตัวนั้นเลยตรงตัวแนวฮีจีน่ากาลไว้ตัวกิไซดีเซมมาค่าส้มและขัดเนี่ยทุบยังตัวร้านอินเกนดิ้งยังตัวนั้นกาลพิทุมนาโตมันเทฮีจีทัวไอซงโดนัลด์ทรัมป์มีกำเป้าเตไอซงเป็นอะไรตัวไงสุดหวยทวงสวกมั้งกุมปีขัดอีทุกเกนเป็นเลยตรงบุเป็นอาจารย์เตะปะเลียนฮีนะได้หวยขอเล่าฮีตัวจังดีเซมมาค่าส้มและขัดนี่ไม่นะตัว British เตยคบีลันดานะเซนเทนเมกาเอมบาซีจีน่าซูเปอร์เอมบาซีซงกิจีน่าจูรุปกำเล่นิตุมกำเข้มเปิกตัวกิศบนาดิงเอมบาซีซุมปีลำดิงเซนเทนเกลหินะตัวเป็น British เตยซงอินเนียลเด็กละเด็กเว่ละเด็กโลเว่ US เตนันน่ะลำสักเกอุนตัวนั้นเซนเตยคัมพานีเตลิมมาเตอามาวิเอมบาซีเบคิโลสปอร์ตบิลดิ้งเตยซงตัวนั้นมุนทุปีเตเซนเอนจิเนียร์เตตัวลำดิ้งฮิโลอีตัวนั้นน่ะไปอินตุนเป็นขัดไว้ British เตนหุ่นสดโตขึ้นองได้ยุงซงจิโลองได้เกยุงซงจิโลขัดไว้หุ่นสดโตนี่ไว้หุ่นสดโตตัวโตหุ่นทุ่มไว้สดโตนาฮีนะละได้ยุนนะละลำสังงามโลตัวจนะดีเซมบาคัสซอมและคันนี้นะลานดานะไม่ปีลุงพ่อนาเปียงนะ Plans for China's so-called super embassy in London sparked these protests over the weekend. Demonstrators and Chinese dissidents have concerns over national security and safety.
It's been 7 years of rising anxiety and 6 major protests in 2025 alone in the fight to derail China's controversial ambition to establish its largest embassy in Europe here in the heart of London. Newly stoked when the UK last week delayed a decision for a third time, angering China. Bang le sen te pen London kopia mi ga embassy pen lam sak lo ding hi hang China December kha som le khat ni na mi pi lung pho na na piang he December kha ma ina to som le khat ni mai na Bulgaria ga ma corruption hang ina mi pi lung pho na na se ta ka piang ai Bulgaria ga maตัวเบลกาลคัดส่งบังมีปีหลงโพนาเปียงหินมอกลุ่มปีเต้นงงกแนงนาเตะขยำโซโลหุเตะจีต่อมีปีหลงโพนาเปียงหินดีเซมบาคาซ้อมและขัดนี้นะกลุ่มปีทวายหอมแคมเปอปันมุนปนุนะอเวกปิวนะขอแค่เดียมวยlấy tungทุเปียงเตhội thầy mãที่เอาตัวนุ้ยสาข่อยมาBulgaria ส่งPM ได้ส่งทวายหอมอเลียนหิเทยซะเดวแต่งกลุ่มปีหินาปันมุนปันเนื้อตัวเขียนะBulgaria อสอดลอยนะกลุ่มปีองกิเตลทักดิ่งฮีDecember ค่าซ่อมและขันนี้ไม่นะไทยเตนมาวีรถดอเป็นดิสลูฟมอรถดอเบย์สักนะนี่ซ่อมลีและนี่งาส่งนะกลุ่มปีทักรถดอทักมอรถดอจีเตทุกคนบอลไทยconstitution ไล่ไทยมาแต่รถดอวกอัตมาตอมตรงตัวนาเกี่ยแขลตัวหินะตัวร้านเป็นไทยกับมาตัวปันนี่ซ้อมลีและนี่งาส่งฟีฟอริค่าส่งเป้าใหม่นะรถดอทักเกี่ยวบอลลิงฮีจีนะไทยเตนะดีเซมบาค่าซ้อมและขัดนี้นะเปียมป้านองต่างโกเขียฮีเท่าไหร่ถ้าเราเทียบกับวิธีการที่ดำเนินการมาในอดีตเลือกตั้งก็60 วันเลยต้องให้ politics อมเสียตัวร้านนี้น้องมีนะตัวจังpolitics เล่นกาลไว้ให้เลยนะอาชัยอวยปองอินเกนเลยหังตัวนี้เลซ้อมนี่เลนี่กุมาวอลคาบแชมเปี้ยนงอาร์เจนตินาเตส่งปานินะอามินทางเมสซี่มั้งบอลลงแชมเปี้ยนขัดอากิงไอซอนเมสซี่เป็นอินเดียองจินดิงฮีนะอินเดียงกัมกัลกัตตาไอซองมุมไบไอซองเดลีไอซององไปดีงากัลกัตตาเมสซี่พอกนามิลิมปีซ้อมยัดปีซ้อมสังยาสังกิพดดิงฮีพดขินเตาฮีมิลิมปีซ้อมสังยาสังหินอินเดซองเป็นทัดคัดจังปีซ้อมอินตัวตกปักแรงทัดนี้จังปีซ้อมนี้ทัดตุ่มปีซ้อมตุ่มทัดลีปีซ้อมลีทัดงาปีซ้อมงาทัดกกปีซ้อมกกทัดสังอีปีซ้อมสังอีมาแต่อินทัดสังอีเตใจนะสังเมสซี่ลิมไอดอลตัวเป็นกัลกัตตากิพดขีนะเมสซี่องไปหุ่นจางนะมิลิมฮอนบอยนะเซตตักนะอินเดียกิบอลริงฮีตัวแบ็กทำเลยนะอดังเมสซี่ฮาริงนะเกลนะตั้มปีอินเดียเต้นกันในยูฮีจีนะตัวมิลิมปีเป็นมีซ้อมลีและมีง่ายนะนี่ซ้อมนี่และสังอีส่งแสกแกยาหันจำตะกาบอลหุยนะเมสซี่อาร์เจนตินาเตะต่อมาเตะเมสซี่อาร์เจนตินาเตะตัววอลคาบะขันนะอลักตัวนี้และซ้อมนี่และนี่กุมหัวนะตัวขับอตอยด้านเลียนี่นะองบอลริงโอเฮเมสซี่ลิมเป็นอาร์เจนตินาส่งมิลิมปีขรินอมขินตายนะเลยตุงมุนตัวมามิลิมปีนะพุทต่ออภวันตุงอาสวงต่อขุดต่อยามอมิลิมโนนะบอลต่ออากิเบโลเดวเบกไมโนมินะไอดอลส่งเลยตุงอาตัมมาฮีจีตัวอามาวาส่งเกนียงเมสซี่บอลลงอาสุยเวกปีอป่วยเชียนินมออป่วยตัวกอลจะงกวาลฮีนะตัวส่งอังกอลจะสังอิเลซอมยัดวาลงาเขนินะปะต่อยนาทุปีจีดิงยามาขัดนามาเด้ปะต่อยนาจีดิงยามาขัดนาส่งซ้อมลีและลีไว้อลักสาฮีจีนามาเกนนี่ตัวเจียงนะตุยฮักสันมานะอิหร่านคอปิยะตัวลายตะข้อขาลหุนินะอิหร่านเป็นตุยฮักสัมมาฮีนะอิหร่านคอปิยะดีเซมบาคาซ้อมและขันนี่นะงวงกิมองนำฮีจีนะอิหร่านามีแต่ลงดำไทยมาหุยHere in Iran's capital, Tehran, there is growing concern about this capital city's water supplies.
Now, this comes as part of a growing environmental pressure that's been on this city and the wider Iran for years now. Nek ding don ning hak sama ma kumpi te na thukhum tong gen nya tina lampia ko man tui bo sak thai lo ding wan tui singkung lo pa te tui pyak ki dom ding don ding tui hak sama ma hi cha ki gen lai takhina anggo azuk ding pen Iran kama kilung gol ma hi azen Iran kama toran go ong sulawa ong keu suak le pen go ong pai hak le pen Iran gam a don ding tui pen gam dang panina van leng to sum tampi beya puak akol ring za dong inom hi ming kharin pen ni khara lita tui pen lita sombang atom pen ki samai ve to en mi tan mo amiliana teng mi tia ringa tui pen kinon zo lo ding crisis pen tam sum tam bei lo ma ding to ring na tam bei lo ma ding ai manina Iran gama ngo ong zuk ding kilung gol hi china to again nuam hiang to an to ni again bel December kha som le khan nia Thupiang le Donald Trump i kampau te ong kilam nang na le ni tum gam te pen Russia te ha nga dip ko ma om nai zong ya sha ngam ma zong buai thai nang khom ma ma te Asia ngam boy na zong Russia US te man zong ong zom hi China to ki sai zong tu ni again yang ina December kha som le khat panina ong bang chiding ya ong update news te pen my video damina again to ki ding yang tu ni to chang chine goi noi mu dan ngai Sudan comment ong gen nom te ong gen non la lung da mai la Chinese President Xi Jinping delivered an important speech at the Economic Work Conference, summarizing economic development in 2025 and laying out economic tasks for 2026. President Xi said the main targets for economic and social development are set to be successfully achieved. Thank you. Thank you for covering us here today. I want to welcome our colleagues from Australia in this ministerial meeting. It's the first one that I've done as in my time here in the last year. Obviously, the same is true for Secretary Hegseth, and I want to welcome both the Foreign Minister and the Deputy Prime Minister for Defense for both joining us here today. This is an incredibly strong alliance. In fact, as we were discussing a few moments ago, it is our only ally that has fought with us in every war over the last, certainly over the last 4 or 5 decades, and we're very grateful to them for that. And this is a very strong partnership. It's a strong alliance. And what we want to do is continue to build on it. We think we have a lot of momentum behind this alliance, coming off the visit with the Prime Minister here in October, which we also had a chance to participate in, and in follow-up events to it. And we felt very strongly after that we have real momentum. We wanted to do this here before the end of the year to continue to build on that alliance and to continue to build on that momentum that came from that meeting and to work together on our shared priorities, and we have so many. We would truly have no better friend. In addition to that strong alliance, we're also deeply committed to the Quad, the concept of, in conjunction with Japan and India, the building out of this Quad, which is something you'll see. In fact, it was my first meeting as Secretary of State. I had been confirmed, sworn in downstairs, and came right up on that elevator and into this room. And it was in this very room that I did my first event as Secretary of State with the Quad. And we look forward to, we think we've had at least 3 meetings this year, if I recall correctly, and we'll continue to build on that in the year to come. We look to do more of those. So we have a lot of things we've worked together on at the direction of the President. AUKUS is full steam ahead, as he said, and I know the Department of War, Secretary Hegseth will discuss that further, has conducted a review, which it's a review about how we can expand this relationship, about how to build on it, so that it can be about many things. And I know we've also signed a landmark critical mineral framework agreement. This is something we share in common, not just with Australia, but with many of our allies around the world, the desire to diversify supply chains, and the belief that in order for us to be able to do anything, whether it's defend our countries, defend our allies, or defend each other, but also to build our economies and to prosper as economies, we have to have critical mineral supplies and supply chains that are reliable and that are diverse and not overly invested in one place where they can be used as leverage against us or our partners of the world. And so this is something that you'll find the U.S. and Australia working very closely on, and it's at the cornerstone of everything we plan to do together in the months and years to come.
So I want to welcome you to Washington. Thank you for joining us and agreeing to doing it here. At the end of this year, I know you have many other obligations and places you're going to be traveling quite extensively in the days to come as well. So we're very grateful that you were willing to come here and join us, and we look forward to reciprocating in the new year by visiting you in Australia, as I look forward to. And it's one of my. I actually have never been, and I need to go. And it's a very efficient trip because I can say I went to a country and a continent all at once. And so very rarely can you say that. So thank you for joining us here today. We're grateful and honored by your presence. As we face continued threats to our security, I'm grateful to see Germany as a leading power within the alliance, inspiring other European allies to follow. And this is crucial as we work to ensure that we can continue to deter aggression and defend our freedom and our way of life. We know we can count on Germany, and Germany can count on NATO. Lieber Herr Bundeskanzler, lieber Friedrich, ich freue mich auf unsere weitere Zusammenarbeit. Herzlichen Dank. Wir haben in der Tat gestern Nachmittag ein sehr ausführliches Gespräch mit Präsident Trump gehabt, Emmanuel Macron, Keir Starmer und ich. Wir haben über den weiteren Prozess gesprochen in den nächsten Tagen.